บอกเลยว่าอันเนี้ยเจ๋งมากเลยอ่ะสวยงามแกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับ ต้นครับ พี่ต่ายค่ะแกรนด์ครับ วันนี้ DIY ของเล่นสนุกของเราคือดาวกระจาย6แฉก จากไม้ไอติม นี่ของพี่ตูนเป็นออริจินอล แบบ นี่ ไม่ทั แบ น บอันนี้ก็จะเป็นสีน่ารักสดใสโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันก่อนเลยบ้าทุกคนทำไม่ยากกันใช่ไหม บอกเลยว่าอันเนี้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ นี่อ่ะแล้วอันแหนมอันนี้นะติดกาวแล้วไม่มีวันหลุดเหมือน5แฉกแน่นอนนะ เลยการันตีโดยน้องแอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองร่อนกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงพลังถุงมือทานอต
ของหนูสวยของแก้มสวยเพราะเฉียวชนหน้าจอโคตรสวย มีเวลานั่นแหละ ได้ไหม โอ้โหไม่เอานิดเดียวเอง เฮ้ยพี่ลองมากพี่ลองมากพี่ลองมากฉันจ้า3,000รวดโอ้โหสวยวู้สวยนะมาไล่ไฟอุ้ยอันเจ้าทั้ง2 อันไปไหนอีกแล้วชอบมากๆเลยอ่ะพี่ตายใช่แล้วก็อันนี้คือล่นดีมากเลยดู ต้องไป ล่นไก่ ทำเล่นกันเลยนะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีค สวัสดีครั รับ บ๊ายบาย พี่ตายเล่นเป็นกงล้อได้ด้วย